ขออนุญาตกลับเป็นถามปัญหาคือที่หนึ่งใช่นักเรียนใหม่ที่เมื่อคืนพระอาจารย์เทศน์ถึงว่าจิตประพัฒสอนเนี่ยเป็นอวิชชาเนี่ยอันนี้เพราะว่าทำสมาธิจนได้ความสุขในสมาธิแล้วติดอยู่ใช่ไหมครับติดเรื่องข้างสมาธิแม้แต่ปัญญากันยังไปติดพระสอนอันนี้มันเป็นพระสอนคือพระสอนของเรียกว่าเชื่อแห่งภพแท้ๆคืออันนั้นแห่งพระสอนที่เวลาพอจิตเดิมมันจริงๆเป็นอย่างนั้นนะจิตเดิมเนี่ยหมายถึงว่าเดิมของวัฏจักรไม่ได้หมายถึงเดิมที่บริสุทธิ์แล้วนะมันเป็นอย่างนั้นจะอาศัยอะไรกิเลสจรเข้ามาอะไรเข้ากับเรื่องความคิดความปรุงเองเป็นยังไงจรเข้ามากับอย่างจรเข้ามาเรียกว่าไปเห็นรูปเป็นอย่างนั้นได้ยินเสียงเป็นอย่างนั้นคือความสัมพันธ์ของเราเนี่ยเอาเข้ามาเนี่ยที่ว่ากิเลสจรเข้ามาจรเข้ามาด้วยวิธีที่เราไปคว้าเอาจากรูปจากเสียงเนี่ยได้ยินนั้นเข้าใจอย่างนั้นสำคัญอย่างนั้นสำคัญอะไรขึ้นมามันเป็นเรื่องกิเลสมันก็เข้ามาหาเจ้าของนี่ที่ว่ากิเลสจรมาจรอย่างนี้ไม่อยู่ๆก็กิเลสจรมาไม่ใช่อย่างนั้นนะกิเลสจรมาจากเราที่ออกไปกล้าเอาไปหาลูกหูไปหาเสียงออกไปแล้วมันไม่ได้เฉยๆเนี่ยออกไปแล้วมันต้องออกไปหาเรื่องว่าให้พูดง่ายๆนะนั่นแหละมันเอาเรื่องมาเข้ามาเพื่อมันก็เลยมาเป็นแตกจริงแตกคะแนนไปมันไม่อยู่ล้วนเฉพาะมันไม่แตกจริงแตกคะแนนไปที่จะยุ่งไปหมดถึงความเกิดอวิชชาโดยเฉพาะมันก็ไม่ปรากฏแล้วมันอันนี้มันปกคลุมไปหมดแล้วดิมันเกิดจากนี้เองมันก็ห่อไปเข้าใจเหรอนี่ความผ่องใสเราก็ไม่เห็นไม่รู้แต่ตัวเองเราเข้าใจว่าเขาสอนอยู่หรือไม่แล้วคนที่ไม่รู้มันไม่เข้าใจว่าปัญหามันมาคุมซะจนมันคุมซะจนไม่รู้เลยพระพุทธเจ้าบอกว่าเดิมมันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนะคือเพราะเราไม่รู้เองเนื่องจากมันของใหม่เนี่ยมันมาปกคลุมเขาอีกมากมายเนี่ยเราไม่รู้ที่เวลาเขาเข้าไปทีนี้มันจะเข้าไปถึงจุดนั้นไม่ใช่มันคือมันเข้าโดยการชำระของเราเนี่ยชำระเข้าไปมันก็เข้าไปถึงตรงนั้นที่ผู้ปฏิบัติก็ทราบเองจริงไม่ต้องให้พระพุทธเจ้าบอกว่างั้นพูดง่ายๆนะนี่พระพุทธเจ้าบอกโดยที่พวกเราไม่รู้เลยไม่เคยรู้เลยว่างั้นเนี่ยที่พระองค์บอกอย่างนั้นน่ะไม่พอเราปฏิบัติเข้าไปไปถึงนั้นเราก็รู้เองว่าผ่องใสแต่ส่วนที่เราจะรู้ว่านี่อวิชชาหรือไม่อวิชชานั้นเป็นอีกแง่หนึ่งเรารู้ว่าผ่องใสนี่คว้าแล้วนี่คว้ามับเลยไม่ยอมปล่อยงอนจะว่าอะไรสมาธิอะไรติดหรือว่าปัญญาติดไม่รู้ของปัญญามันก็ไม่ใช้ไปถึงนั้นแล้วมันยอมเลยมันเป็นองค์ลักษณ์อันนี้เลยมันรักษานี่ไม่อะไรมาแตะเข้ามาแล้วแต่มันตัดดึงก่อนนี่มันรักษานี่รักษาพระสอนเอาไว้เพราะว่าสอนเนี่ยคือมันปัญญามันกลายเป็นองค์ลักษณ์อันนี้มันรักษามันไม่ได้เข้าทำลายเข้าใจหรือนี่เนี่ยพระสอนทางภาคปฏิบัติคือมันแก้เข้าไปตัดเข้าไปจนกระทั่งถึงตัวพระสอนนี่อันนี้เห็นได้ชัดแล้วก็ไปติดอยู่ตรงนั้นใช่ติดตรงนั้นทีนี้วิธีที่จะทำลายแต่พระสอนนี้ผมมันนั่งคิดเกี่ยวกับเรียนใหม่เราใช้เครื่องมือไตรลักษณะญาณกับสมุทัยปัจจานี้คือในการทุกขังรัตตากับดูให้เห็นว่าเป็นราคะตุสาโมหะหรือเปล่ามันเป็นหลงเลยเป็นหลงเราก็ดูมันก็เหมือนเราดูสภาวะธรรมอื่นเองซึ่งความโกรธเกิดขึ้นเราก็ดูเรื่องของความโกรธเวทนาที่เกิดขึ้นจากความโกรธก็คือทุกเวทนามันเกิดขึ้นเราก็ดูเพ่งเล็งกำหนดดูเราไม่เห็นว่าความโกรธเป็นเราเห็นว่าความโกรธเป็นข้าศึกต่อเราเมื่อต่างถือเป็นข้าศึกกันแล้วเขาไม่ว่าเราเป็นข้าศึกตามแต่เราก็ว่ามันต่างเป็นข้าศึกกันเราเห็นนะเราก็ต้องต่อสู้การต่อสู้คือการกำหนดว่ามันจะเคลื่อนไหวไปยังไงตอนไหนความโกรธนะคือผลของความโกรธมันเกิดขึ้นมาความโกรธมันวูบเดียวอะไรหรอกแต่ผลมันแสดงขึ้นมาคือความคิดร้อนในตัวเองนี่เป็นผลของความโกรธแล้วความทุกข์นั้นมันจะปรากฏอยู่ภายในจิตแล้วกำหนดดูมันเกิดขึ้นมาจากความโกรธเกิดขึ้นแล้วมันดับหรือถ้าความโกรธจะไม่ดับมันก็เพิ่มของมันขึ้นเรื่อยๆ
ถ้าความโกรธมันระงับไป อันนี้มันก็ยังต้องมีกำหนดดูอยู่นั่นแหละด้วยปัญญาของเราเนี่ยจะจ้องก็เป็นปัญญาเขาจ้องทั้งเศษเนี่ยเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ค่อยจางไปแล้วก็รู้การกำหนดจ้องอย่างนั้นน่ะเราไม่มีโอกาสที่จะไปโกรธอะไรได้ใช่ไหมล่ะเพราะจิตทำหน้าที่อันเดียวเห็นโทษในนี้แล้วมันย่อมไม่กำเริบในระยะต่อไปเมื่อยังไม่เห็นโทษแล้วมันก็พุ่งไปเรื่อยคือเราเห็นสมมติว่าเราโกรธอันนี้สิ่งที่เราไปเพ่งเล็งกับนั้นมันก็ยิ่งเสริมขึ้นเรื่อยความโกรธก็เสริมความทุกข์ก็เสริมนี่เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นภัยความโกรธต่างหากเป็นภัยมันย้อนกลับมาตรงนี้พอย้อนกลับมาถึงความโกรธภัยมันก็พิจารณาความโกรธคำสอนที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของหลงไม่ใช่หรอที่ว่าหลังจากกินมาแล้วไปติดสุขภาพสอนจิตสุขภาพสอนเนี่ยถ้าจะทำลายจิตที่สุขภาพสอนอันนี้ก็ต้องใช้เช่นเดียวกับเรากำหนดเรื่องความโกรธนะเพ่งเล็งอยู่นั่นอันนี้เป็นอะไรอย่างที่ว่านะสิ่งนี้ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสิ่งเป็นจังสังกัดเช่นรูปเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเวทนาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทีนี้มันก็รู้เท่าหมดแล้วเพราะการพิจารณาด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตานะแล้วอันนี้เป็นอะไรนั่นก็เหมือนกันกำหนดเข้าไปทีนี้มันก็ไม่นอนใจกับอันนี้เมื่อว่าอันนี้เป็นอะไรแล้วก็เป็นข้อสงสัยขึ้นมาแล้วก็มีข้อสังเกตตั้งขึ้นข้อสังเกตขึ้นจิตมันก็จ้องนั้นปัญญาครับค่อยสังเกตรู้ว่าการสังเกตหรือการพิจารณามันเรื่องของปัญญาพอปัญญาอย่างนั้นอย่างหยาบก็มีปัญญาอย่างละเอียดก็ปัญญาอย่างนี้ปัญญาในขั้นนี้มันไม่ใช่ปัญญาอย่างจะคิดแทงเปลี่ยนแปลงอะไรก่อนนะมันเพ่งมันเล็งมันกำหนดมันสังเกตดูมันอะไรต่ออะไรมันอยู่นั่นแหละมันเหมือนกับเพ่งนะแค่นี้พอเพราะมันยังน้อยแล้วปัญญามันก็สามารถจุนมีกำลังมากไม่นานก็กลายไปเลยเราถึงรู้ว่าอ๋ออันนี้เป็นอย่างนั้นนะคือไอ้เรื่องข้อสอนนี่มันไม่ใช่กีฬาถาวรเพราะมันเป็นสมมุติเนี่ยมันก็สลายตัวมันไปได้ถ้าว่าเป็นความจริงแล้วมันสลายไม่ได้แต่คือเป็นตัวจริงคือจิตแล้วสลายไปไม่ได้แต่ที่ดูเวลาไอ้ตัวอภพสอนเนี่ยที่มันครอบจิตอยู่เนี่ยมันสลายไปความรู้มันยังไม่เห็นสลายไอ้ความรู้นี้มันยิ่งเด่นกว่านั้นอีกเพราะว่ากี่ร้อยเท่าก็ไม่ทราบแล้วทั้งที่เราก็ว่าอันนี้มันวิเศษสุดเลยจึงต้องรักซึ่งสงวนขนาดถึงปัญญาขั้นนั้นมันยังไม่ยอมพิจารณามันก็แสดงว่ามันขนาดไหนว่างั้นจนนะมันยังยอมถวายตัวเป็นลูกศิษย์เข้าใจไหมถวายตัวเป็นลูกศิษย์อวิชชาอยู่นั่นถึงนานคิดดูแล้วที่นี่แหละที่เรามันความสำคัญตัวเองว่าขนาดว่ามันวิเศษขนาดไหนไม่อย่างนั้นมันจะไปสงวนไปรักษายังไงมันต้องสำคัญอย่างมากของนั้นถ้าได้ทั้งที่เราว่าอันนี้สำคัญมากพอปัญญากำหนดเข้าไปที่นะไปอันนี้สลายไปอันนั้นขึ้นมาแล้วถึงเห็นโทษว่าโอ้โหเนี่ยคือว่าเห็นโทษของความหลงอันนี้เนี่ยเหมือนกับกองขี้ควายแท้ๆนั่นแล้วอันนี้จะเป็นอะไรเมื่อเห็นแต่ก่อนว่าอันนี้เป็นอัศจรรย์แล้วมันกลายเป็นกองขี้ควายแล้วอันนี้จะเป็นอะไรที่ดูนั่นแหละความสูงกับกันหรือความพิเศษกับกันไม่ผิดกันอย่างนั้นพอทั้งครั้งเราอย่าไปตั้งความอยากอะไรก็ตามถ้าตั้งความอยากลงไปอยากให้มันดับนั่นแหละมันเพิ่มกิเลสมันไม่ดับมันเอากิเลสเขาไปฆ่ากิเลสมันจะฆ่าไงเขากิเลสก็ไปหามันก็ช่วยกันละสิใช่ไหมแล้วต้องมาทำไปฆ่าเนี่ยจะกิเลสไปฆ่ากิเลสไม่ได้ต้องเสริมมันดับแม้จะทุกข์เกิดขึ้นอย่างที่อธิบายแล้วทั้งหมดไม่ว่าทุกข์ทางกายทางใจเกิดขึ้นเราจะอยากให้มันดับเฉยๆไม่ได้ทีเดียวต้องเสริมต้องให้ทราบความจริงมันมีความมุ่งที่อยากให้ทราบความจริงของมันเท่านั้นเอาฟาดกันลงไปนั่นแหละเป็นทางเดินหรือเป็นมรรคทางแก้กิเลสพูดเองได้อยู่แต่จิตประสอนนี่อาจจะหลงได้ไม่สงสัยต้องหลงงั้นเลยตีตลอดเวลาเลยไม่จะพูดอย่างอื่นแล้วมันไม่ถนัดใจว่าต้องหลงงั้นเลยต้องหลงนอกจากจะได้รับคำแนะนำจากครูอาจารย์ไปแล้วถึงจะขนาดไหนก็ตามพิเศษขนาดไหนก็ตามมันเราเชื่อครูอาจารย์พูดอย่างนั้นนี่ความเชื่อนี่มันเลยมีกำลังมากที่จะต้องพิจารณานั้นได้นะถึงจะใช้ได้ขนาดไหนความที่เราเชื่อครูอาจารย์หรือเชื่อคำที่ท่านสอนมันนี่มันเหนือกว่านี้มันก็ต้องยอมพิจารณาสมัยอย่างคนหลงทางนี้เตียนโล่ง
ทางนี้ลกๆถามว่าจะไปบ้านกอไปบ้านไหนทางไปบ้านกอไปสายนี้นี่บ้านไหนไปบ้านขอเราอยากไปบ้านขอแต่ว่าเขารู้ทางเขาบอกเราเราจะขุดในบ้านขอมันก็ไม่ถูกบ้านกอที่เพราะเราอยากไปบ้านกอทางนี้มันรกรุงรังไม่อยากจะไป แต่ก็เพราะเขารู้ทางนี่ถามเขาบอกก็ต้องฝืนไปตามนั้นมันก็ไปเจอบ้านกอตามความประสงค์ถามว่าเจ้าตามใจของเรามันก็โดนในบ้านขอแล้วบ้านไหนบ้านงอไปเรื่อยหายเงียบไปเลยเนี่ยหมายถึงว่าความเตียนโล่งนี่คือความเป็นสิ่งที่เราชอบใจใช่ไหมล่ะรกรุงรังเราไม่อยากไปอันนี้มันก็ผ่องใสเนี่ยมันก็เหมือนเตียนโล่งอย่างนี้ว่าไงมันก็อยากไปตรงนี้คืออยากยึดไม่อยากปล่อยว่าแล้วจะแค่สมาธิก็ยังติดสมาธิมันละเอียดขึ้นไหมเรื่องจิตสงบตัวเข้าไปมันไม่ถึงขั้นนั้นนะมันยังติดอันนั้นเป็นสมาธิมันเป็นสมาธิก็ตามมันเป็นอยู่อย่างนั้นคือจิตทำหน้าเข้าไปถึงขั้นนั้นแล้วมันเป็นอย่างนั้นมันจะเฉาบ้างจะเศร้าบ้างมันก็เศร้าตามความละเอียดของมันไม่เศร้าอย่างแบบจิตธรรมดาของเราไม่ทำไมลักษณะเศร้าความเศร้ากับเวทนาก็เกิดขึ้นด้วยกันเนี่ยทุกเวทนาตามขั้นของมันก็เหมือนคือมันทุกเวทนาละเอียดมันผิดกันจิตของเราหนีเศร้าเนี่ยมันจะต้องเกิดทุกเวทนาขึ้นแล้วมันละเอียดด้วยกันไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกข์อย่างธรรมดาเรานะเป็นทุกข์ตามขั้นของมันตามขั้นละเอียดเวทนาแยกไม่ออกสามกษัตริย์เนี่ยจะแยกออกนายเราสามกษัตริย์ทุกเวทนาเป็นมากันยองมันเหยียบเอาเสียหมอมันเหยียบอยู่นี่เอาทุกขวาทุกขเวทนาเฉยๆมานี่อันตอนนี้ยิ่งสำคัญทำให้เพิ่มไปเลยมันเหยียบแล้วยิ่งสบายเพิ่มไปเลยเนี่ยกันยิ่งต้องเข้าไปอีกสุขเวทนาก็มายิ่งหลับไปของไปขั้นๆอย่างนี้นะเข้าใจไหมไปขั้นๆนี้พอสุขเวทนามายิ่งหลับไปเลยเถอะไม่ยอมสลัดเนี่ยจิตมันต้องมีอยู่สามกายก็มีอยู่สามจิตก็มีอยู่สามเมื่อเข้าไปขั้นละเอียดมันถึงรู้เวลาอะไรมาเกี่ยวข้องมันก็รู้แต่รู้ไอ้นี่ไม่ใช่ว่าพอรู้แล้วมันจะหาทางไปได้นะรู้แล้วมันก็เคลิ้มไปอีกเหมือนกันนี่ใช่ว่าไงมันเคลิ้มมันหลับไปได้เหมือนกันแต่มันรู้มันพอรู้เดี๋ยวมันก็แก้มันได้มีทางแก้มันไปได้อย่างนั้นหญิงก็เข้าใจได้เหรอเวทนานอกเรื่องกายเวทนาแต่ในหมายถึงจิตเวทนากายกายวิชีเราจิตเวทนาก็เหมือนกันมีลักษณะกายในกายนอกเวทนาในเวทนานอกแต่เวลาอธิบายเรื่องเวทนานอกคนอธิบายก็ตามระยะอธิบายเวทนาก็ดีมันขัดกันดีกับหลักปฏิบัติเราพูดตรงนะแล้วไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยเวทนานอกหมายถึงกายเวทนาว่างั้นนะในภาคปฏิบัตินะเวทนาในนี้หมายถึงจิตเวทนาแหละนั่นของเขานี่นะไม่ไปที่อื่นแล้วมันก็ถูกตามจุดที่จะแก้ด้วยใช่ไหมเวทนาคนอื่นไปรู้ด้วยว่าเขาอะไรเนี่ยคนนั้นท่านลองเดียวกันเราว่าเอหิปัสสิโกท่านจงมาดูท่านของจริงให้เขามาดูอะไรเนี่ยมันขัดกันอย่างนี้เท่าที่ตรงไหนขัดเราบอกว่าขัดการภาคปฏิบัติเพราะเราก็รู้อย่างนั้นนี่เราจะไม่เราพูดได้ยังไงแล้วต้องพูดว่างั้นเลยเอหิปัสสิโกท่านจงมาดูเรียกเขามาดูของจริงเรียกใครมาดูเดี๋ยวเขาจะเอาค้อนแต่นอกผากไปเลยเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวท่านจะเรียกไอ้สุนัขมันมาดูแล้วท่านจะโยนข้าวมันดูเรียกมันมาดูทำนี่เดี๋ยวมันกาดหัวเอาคนที่ใจมันอยากอย่างนั้นมันมีใช่ไหมนี่เอหิปัสสิโกถ้าไม่ได้หมายงั้นเอหิปัสสิโกมันท้าทายท่านอยู่นี่นะท่านจงดูนี่นะว่าของว่าอย่างนั้นต่างหากนี่คือผู้ปฏิบัติผู้สนใจอยากจะรู้ความจริงในนี่นะความจริงมันท้าทายท่านอย่าท่านดูหน้าดูตรงนี้นะว่างั้นต่างหากนี่หลักปฏิบัติเป็นอย่างนั้นนะผู้หญิงถ้าถูกหรือผิดก็แล้วที่หน้านี่เอหิปัสสิโกจะไปหาเราเรียกเขามาเดี๋ยวจะเป็นอาจารย์ศิลป์ในไปเลยสภาบาทแล้วได้ไงสำเร็จแล้วยังนี่เขาลำคาญแล้วก็สำเร็จแล้วเขาอยู่ที่ไหนก็สำเร็จแล้วไปไม่ได้เทศหรือวันไหนเขาเข้าอะไรเขาว่ายังไม่สำเร็จอดเข้าไปแล้วเขาทำข้าวเขาเข้าไปแล้วนะเทศสอนทางนั้นสภาบาทนั่นจนจะเที่ยงก็ไม่ได้ฉันอย่างนั้นนี่ไอ้ตะโกแบบนี้นะแบบเขาบ้าๆดีๆนั่น
จนเขาเห็นนี้หมดเขามองเห็นมาแล้วนั่นเดี๋ยวจะเข้ามาที่หน้าเขาว่างั้นคือท่านไปป่วยอยู่ที่ทัพโพเอเป็นโรคมาเรียซึ่งพอหายจากป่วยนั่งหลังแล้วมันก็มาก็เป็นเรื่องหลังนี้เลยเป็นแบบนั้นไปทางการศีลเราเนี่ยวินสบายไม่ได้กลับบ้านง่ายแล้วไม่ได้กลับง่ายๆเขาจะเทศสอนคนอยู่ตามถนนนนทางที่ไหนก็ตามพอเห็นท่านไหนแล้วยังคืออาตมาเราสำเร็จแล้วคุณง่ายอาตมาที่สำเร็จแล้วคนนี้สำเร็จแล้วยังก็สำเร็จแล้วสำเร็จขั้นบ้านี่ใครไม่อยากเป็นบ้าแล้วก็เป็นหนีอยู่ว่าไงสำเร็จแล้วเขาที่เกิดนี่แหละเอฮิปิโกแบบนี้ใครอยากได้หรือที่อาจารย์พูดมีหลักความจริงกับเราเขาวินัยเลยเอฮิปิโกนี่ใครพูดปฏิบัติธรรมทุกใครอยากรู้ของจริงในธรรมของจริงมันท้าทายนี่สัจธรรมอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่ท่านดูที่นี่นั่นความหมายว่าอย่างนั้นแล้วเราพิจารณาที่นี่มันก็รู้นี่จริงๆเนี่ยที่ว่ากายในกายนอกคือเรื่องกายในกายนอกเราจะพิจารณากายคนอื่นมันก็พอพิจารณาได้ไม่ว่าคนเวทนาในกายนอกนี่หมายถึงกายจิตแต่ทางภาคปฏิบัติอีกเป็นอย่างนี้หนึ่งนะอันนี้กายในกายนอกเนี่ยเราได้ปรากฏแล้วในเรากายนอกหมายถึงกายอันหยาบนี้พิจารณามีคอยมันแก้นี่แล้วมันมีอันหนึ่งเป็นภาพหนึ่งอยู่ภายในจิตมันมาพิจารณาภายในจิตอยู่เป็นภาพนี่อยู่สำหรับเราพิจารณาไปงั้นนะนี่เราก็แน่ของเราอย่างนี้อีกเหมือนกันใครจะค้านเกิดพอเรารู้อย่างนี้คือภาพอันนี้มันปล่อยจิตในขั้นที่ปล่อยกายนี้ปล่อยกายนี้หมดไปแล้วซึ่งมันก็เอาภาพของกายเนี่ยเข้าในภายในจิตแต่ไม่ยอมพิจารณากายนี้มันพอใจที่พิจารณาภาพที่ออกจากกายนี้เข้าไปอยู่ในจิตแล้วมันกำหนดนี่ภาพนี้หมดไปก็ยังเหลือภาพนี้พอกำหนดภาพนี้ไปมันหมดแล้วนั่นแหละเป็นอากาศธาตุว่างหมดทีนี้นะอย่างนั้นนะที่แรกมันยังไม่ว่างพอภาพนี้หายไปภาพหยาบภาพแต่ภาพละเอียดเข้าอยู่ภายในจิตมันกำหนดภาพมันเข้าอยู่ในจิตแต่ถ้าให้พิจารณานี้มันไม่ยอมเข้าอยู่ในจิตนี้ไม่นานมันก็สลายจะตั้งเป็นภาพมันสลายตั้งว่าพอนานเข้ามันสลายหมดเลยแต่ออกน้ำมันว่างในทางภาคปฏิบัติร่างกายในกายนอกก็เป็นอย่างนี้ของเราออกจากการปฏิบัติรู้จากการปฏิบัติจริงเป็นอย่างนี้อันนี้พอภาพภายในจิตนี่มันหมดไปนี่จิตมันว่างโดยหลักธรรมชาติของมันทีคือว่างตามธรรมชาติมันเลยว่างตามขั้นของตัวเองกำหนดอะไรมันก็ว่างด้วยกันหมดทีแม้แต่ถ้าลาอย่างนี้เรามองด้วยตานี่มองพอเป็นลางๆเป็นเงาๆนั่นแหละให้จิตมันทะลุไปหมดแผ่นดินทั้งแผ่นก็เหมือนกันดินอยู่แผ่นดินนี้กำหนดนี่มันทะลุไปหมดด้วยความว่างจิตมันไม่มีอะไรเหลือเลยว่างหมดภูเขาเหมือนกันหมดขึ้นชื่อว่าลูกสุรามบ้านช่องในสี่ชั้นมันว่างไปหมดคือจิตนี่เองเป็นผู้ว่างอันนั้นเขาก็มีอย่างนั้นแหละจะว่างเขาว่างก็ได้ว่างไม่มีปัญหาอะไรให้ตัวเองนี่แหละไปหาเรื่องอยู่เขาเป็นงั้นเขาเป็นนี่ว่างนี่ว่างแล้วที่นี่เอาอีกนักจริงเนี่ยตอนที่อะไรก็ว่างหมดอะไรก็ว่างหมดเขาเหมือนเด็กคนที่ขึ้นไปอยู่บนหัวตอนละเอียดบนหัวตอนมองที่ไหนก็ว่างหมดไอ้ตรงนี้มันไม่ว่างตรงขึ้นมันไม่ว่างนี่จะว่างอะไรเราอยู่กับหัวตอนละเอียดบนหัวตอนนี่มองไงอะไรก็ไม่มีนี่หัวตอนนี้ทำไมไม่มีแต่ตาเราไม่ได้เข้ามานี่ใช่ไหมล่ะมันไปนู่นนี่จิตมันก็รู้ออกนอกมันเลยรู้ตัวเองนี่ภายนอกมันว่างจริงแต่ตัวเองยังไม่ว่างในตัวเองนะนี่แหละที่จุดวิชาคือที่ไม่ว่างตัวเองถ้ามันย้อนเข้ามาตรงนี้ภาพเปิดออกหมดเลยเนี่ยหมดปัญหาเลยว่าอะไรว่างอะไรไม่ว่างเลยหมดปัญหาไปก็ว่างกันหมดภายในก็หมดภายนอกก็หมดงานมันเคยยกข้อเปรียบเทียบให้ฟังนั้นเลยหรือว่าห้องเนี้ยขนของให้หมดในห้องนี้ขนของให้หมดเอาไปดูของหมดแล้วเอาไปดูที่ห้องนี้ว่างหรือยังห้องนี้ว่างไหมปุ๊บปั๊บไปยืนอยู่กลางห้องมองเลยว่างหมดไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรท่านยืนขวางห้องอยู่นั่นน่ะมันว่างอะไรเนี่ยท่านยืนขวางห้องนั้นท่านอยากให้ว่างห้องว่างท่านออกมาที่พอออกมาปุ๊บห้องว่างนะก็คือหมายถึงว่าพิจารณาอะไรมันว่างหมดไอ้ตัวจิตมันไม่ว่างตัวเองนั่นพูดง่ายๆกำหนดเข้ามาที่นี่ที่ให้ถอนตัวนี้ออกอีกอัตตานุสติความถือจิตว่าเป็นตนมีอย่างนี้อันนั้นไม่ถือว่าเป็นตนเป็นตัวกระดำแต่นี้มันถือเป็นตนถอนตัวนี้เองทั้งหมด
มันก็ว่างเลยที่อยู่ไหนมันก็ว่างถ้าเจ้าของว่างแล้วนะถ้าเจ้าของว่างอยู่ไหนไม่ว่างเนี่ยมันยุ่งอยู่นั่นแหละอยู่แบบนี้มันมากคนน้อยทำสิ่งที่มันจะให้ยุ่งมีนานไม่เสร็จมันจะดูยังไงมันจะแยกออกได้อันนี้มันต้องขึ้นกับปัญญาไม่ใช่คือเบื้องต้นเราจะทำอย่างนั้นไม่ได้เราจะทำให้ได้อย่างนั้นดูจะไม่ได้ต้องรอไปก่อนต้องปฏิบัติไปมันคอยขยับของมันไปรู้ของมันเองอย่างที่เดิมว่ามันมีกำลังคือสติมันมีกำลังปัญญาเลยอย่างมันจะเข้าถึงกันแล้วมันแยกกันได้คนต้นจะทำงานมันก็ไม่ได้ยังไม่เคยออกว่าจะมีทางคือกำลังทางสติปัญญาของเราเนี่ยมันเป็นเครื่องจะทำให้รู้ได้นะมันมีกำลังด้วยเพราะการเรียนขึ้นมาต้องรอให้มีกำลังแต่ว่าการรอนั่นก็คือปฏิบัติไปรอด้วยการปฏิบัติด้วยกัน